ไปบีมานี่เรากำลังจะไปน้ำตกเต่าดำกันนะครับตอนนี้เสียค่าด่านกันอยู่มอเตอร์ไซค์อยู่นี่นางปุ้ยจะไปลุยเก็บเห็ดโคนอันนี้อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้านะครับเดี๋ยวเราไปจอดรถไว้ตรงนี้แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปต่ออีก30 กิโลไปไม่รอกันเลยมาเมื่อกี้ยังจอดอยู่ตรงนี้ที่เขาบอกว่าอะไรนะพี่ให้ไปลงทะเบียนตรงที่ว่าจะขึ้นน้ำตกแค่นั้นเองอ๋อบอกไปลงตรงนั้นนะนี่เดี๋ยวเรารถจอดไปที่นี่นะครับแล้วเดี๋ยวรถเครื่องลงแล้วเดี๋ยวเรารถเครื่องขึ้นไปต่อครับนู่นขึ้นไปนู่นในเอ็มมารออยู่นี่แหละแม่รถเครื่องมาแล้วมีเครื่องยิงลูกระเบิดด้วยมึงกินเถอะไปไปล้มไปหนึ่งครับล้มไปหนึ่งมาบุญขึ้นเอาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถมันก็ไม่ได้มีอะไรนุ้ยใช่มันลื่นนะถ้าเป็นก้อนหินนะตีลังกากี่ตลบโอ้ดีนะมีถึงมือเห็นไหมใช่เนี่ยมีนี่เห็นโคตรปะโคตรดีนะกลิ้งครับกลิ้งไปเลี้ยวโมมันเล้งเกินกันเนี่ยมันเป็นรอบเหรอโดดบึ้งขึ้นมาเลยแล้วทุบยังไงได้นะโคตรยังไงวะโคตรเข้าเลยยิงมึงเถอะยากอ่ะยังไงวะเนี่ยอ๋อมันไม่ได้โคตรมันหุบเข้าเฉยเลยนี่เราก็มาจอดระหว่างทางมีรถเสบียงมาตลอดทางนะครับตัวไม่กอดต้นไม้รถมันตลกเลยมาหลายคันมีติมคันนี้จะขี่คู่ตีให้เราเจ็บครับได้เถอะครับผมต่อไปครับนี่น้องหนึ่งนมปังกะทิไม่ใส่นมอ่ะผมไม่ต้องเอาถั่วเอาใส่ไปแล้วไม่ใส่ถั่วเอาไอติม3 ลูกไอติม2 ลูกผมเอาไอติมรวมเลยเฮ้ครับใส่ครับเอาไอติม2 ลูกถั่วไม่ใส่อะไรขนมปังเหรอไม่เอาไข่แก้วครับอันนี้ถังนี่อะไรเนี่ยมีแต่นี่ขายไปตาดีเมื่อกี้สารที่ถึงมาลุยเกี่ยวกันจะถ่ายเดียวนี่เราถึงปากอะไรวะอะไรเนี่ยเขียนว่าบ้านโลโคการกระยอไงปากกากะยอก็เป็นภาษากะเหรี่ยงไงจะที่รู้บ้างกะเหรี่ยงถามที่ภาษากะเหรี่ยงตัวเลขมันกลับอ่ะวิดีโอมันกลับ